ก็จินะคะจากวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ค่ะเราสปีดนะคะจับเวลาค่ะและสำหรับทฤษฎีการรับรู้นะครับของวิทยาการเรียนรู้ทางศาสตร์เนี่ยเราเชื่อว่าความสุขของแต่ละคนการรับรู้ความสุขเป็นปัจเจกบุคคลเราไม่สามารถไปตัดสินความสุขของใครทั้งนั้นนะครับเราจะไม่ตัดสินความสุขของใครทั้งนั้นแต่ว่าเมื่อเรามีความสุขเรารับรู้ถึงความสุขของเราแล้วเราจะตัดสินคนอื่นไม่ได้แต่เราสามารถแบ่งปันความสุขได้เพื่อสร้างสังคมแห่งการยอมรับเรียนรู้แลกเปลี่ยนและเข้าใจร่วมกันขอบคุณครับเดี๋ยวเชิญน้องปุ๊ดไม่ต้องเลือกแล้วนะคะเดี๋ยวตรงสุดท้ายแล้วฮัลโหลของน้องพุทธนะคะก็จิค่ะจากกระแสที่มีรายการหนึ่งนำปลากระเบนสายพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์มาเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารจึงทำให้มีคนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงความไม่เหมาะสมเนื่องจากปลากระเบนชนิดนี้เป็นสัตว์หายากในท้องทะเลในฐานะที่คุณเป็นดินดีสีธรรมศาสตร์คุณคิดว่าปลากระเบนเป็นอะไรกับโจงกระเบนคะเริ่มจากเวลาค่ะและคำถามนะครับและคำตอบที่คนเลือกตอบสำหรับคำถามที่กรรมการเลือกถามและต้องการคำตอบจากผมนะครับผมขอตอบว่าปลากระเบนที่เหมือนโจงกระเบนนั่นก็คือนะครับแหมไม่ทราบจริงเลยนะครับต้องตอบอย่างตรงที่ตรงเลยนะครับว่าผมไม่ทราบจริงๆเลยแต่ว่าด้วยความที่เป็นเบนกันแสดงว่าปลากระเบนเนี่ยบานได้นะครับมันบานมันเยอะมันใหญ่มากโจงกระเบนก็ใหญ่มันบานเหมือนกันมันเกิดจากการบีบรัดข้างในแล้วเกิดจากการบานข้างนอกบานเหมือนกันเลยมันสอดคล้องกันครับขอบคุณครับขอบคุณน้องก็จินะคะหมายเลข 9จากวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์นะคะ